ทุกคนเคยเห็นประเทศที่แปลกประหลาดแบบนี้ไหมประเทศที่รันเวย์สนามบินนานาชาติกลายเป็นสวนสาธารณะให้คนทั้งเกาะมาเตะบอลและยกเสื่อมาปูดูดาวประเทศที่นักโทษในคุกสามารถเดินออกมานั่งคุยกับชาวบ้านหรือรับจ้างถากหญ้าในตอนกลางวันและเดินกลับไปนอนในคุกเองในตอนเย็นและเป็นประเทศที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษแค่2ตัวอย่าง .tv สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับรัฐบาลปีละหลายร้อยล้านบาทฟังดูเหมือนเมืองในอุดมคติหรือพล็อตหนังฟีลกู๊ดสักเรื่องใช่ไหมแต่นี่คือเรื่องจริงของประเทศที่มีชื่อว่าตูวาลูประเทศเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีประชากรเพียงแค่ 11,000 คนแต่เบื้องหลังความสงบสุขและวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ตูวาลูกำลังนับถอยหลังสู่วันสิ้นสุดเพราะพวกเขาคือประเทศแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่กำลังจะจมหายไปใต้ผืนน้ำทะเลอย่างสมบูรณ์วันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวของตูวาลูชาติที่อบอุ่นที่สุดจอแดงที่สุดและกำลังพยายามย้ายประเทศตัวเองไปอยู่ในโลกดิจิตอลก่อนจะไปพูดถึงเรื่องน้ำท่วมเกาะเราจะมาทำความรู้จักวิถีชีวิตของคนที่นี่กันก่อนตูวาลูเป็นประเทศที่เล็กที่สุดอันดับ4ของโลกมีพื้นที่แผ่นดินรวมกันแค่26ตารางกิโลเมตรถ้าให้เห็นภาพง่ายๆคือเล็กกว่าเขตหนึ่งในกรุงเทพด้วยซ้ำที่นี่ไม่มีตึกสูงไม่มีห้างสรรพสินค้าและไม่มีไฟจราจรสักจุดเดียวผู้คนสืบทอดชีวิตที่เรียกว่าฟาอาตูวาลูหรือวิถีแห่งการแบ่งปันและความเป็นชุมชนด้วยความที่แผ่นดินมันแคบมากบางจุดกว้างแค่ไม่กี่สิบเมตรทำให้ตูวาลูไม่มีพื้นที่ว่างพอจะสร้างสวนสาธารณะหรือสนามกีฬาขนาดใหญ่แล้วถ้าเด็กๆอยากเตะบอลหรือผู้ใหญ่อยากออกกำลังกายพวกเขาทำยังไงกันคำตอบคือสนามบินนานาชาติฟูนาฟูตีที่ตูวาลูมีเครื่องบินลงจอดแค่ไม่กี่เที่ยวต่อสัปดาห์ในวันปกติที่ไม่มีเที่ยวบินรันเวย์คอนกรีตยาวเหยียดนี้จะไม่มีรั้วกั้นพอแดดร่มลมตกช่วงเย็นรันเวย์จะกลายเป็นลานกิจกรรมของคนทั้งเกาะเด็กๆมาเตะบอลวัยรุ่นมาเล่นวอลเลย์บอลผู้ใหญ่นั่งปิกนิกและในคืนที่อากาศร้อนบางครอบครัวถึงขั้นยกหมอนยกเสื่อมานอนดูดาวกันบนทางวิ่งเครื่องบินและเมื่อไหร่ที่มีเครื่องบินลงจอดทางการแค่เปิดสัญญาณหวอไซเรนดังลั่นเกาะชาวบ้านก็จะพากันเคลียร์พื้นที่ถอยออกมารับเครื่องบินพอเครื่องบินบินออกไปรันเวย์ก็กลับมาเป็นของประชาชนเหมือนเดิมความน่ารักยังไม่หมดแค่นั้นรู้ไหมว่าคุกของตูวาลูเป็นยังไงตูวาลูเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราอาชญากรรมต่ำที่สุดในโลกคดีส่วนใหญ่แค่เมาแล้วก็ทะเลาะกันคุกที่นี่เลยมีนักโทษรวมกันทั้งประเทศแค่ประมาณ 5-10 คนเท่านั้นอาคารคุกไม่มีกำแพงสูงไม่มีหอคอยทุบยิงในตอนกลางวันผู้คุมจะอนุญาตให้นักโทษเดินออกจากคุกมารับจ้างถากหญ้าช่วยงานชุมชนหรือมานั่งคุยเล่นกับชาวบ้านริมสนามบินได้พอตกเย็นราวๆสัก6 โมงเย็นนักโทษก็เดินกลับเข้าคุกไปนอนเองตามเวลาทำไมถึงไม่มีใครหนีเลยก็เพราะทุกคนรู้จักกันหมดเป็นญาติเป็นเพื่อนบ้านกันและต่อให้หนีออกจากคุกได้คุณจะหนีไปไหนได้บนเกาะเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แห่งนี้แต่ท่ามกลางชีวิตที่เงียบสงบตูวาลูกลับมีอาวุธเด็ดในโลกธุรกิจยุคใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลย้อนกลับไปในยุค 90 ที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเฟื่องฟูองค์กรกลางจัดสรรหมายเลขอินเทอร์เน็ต ICANN ได้แจกจ่าย Domain Name ระดับบนสุดตามรหัสประเทศเช่น .gh ของประเทศไทยหรือ .jp ของญี่ปุ่นและตูวาลูก็ได้รับรหัสประเทศคือ .tv ใครจะไปคิดว่าอักษรภาษาอังกฤษแค่2ตัวอย่างตัว T กับตัว V จะกลายมาเป็นขุมทรัพย์มหาศาลเพราะในสายตาคนทั้งโลกทีวีมันย่อมาจากเทเลวิชันหรือวงการสื่อวิดีโอ
ในปี 1998 บริษัทเทคโนโลยีจากแคลิฟอร์เนียยอมเซ็นสัญญาสัมปทานขอใช้โดเมน .tv กับรัฐบาลตูวาลูด้วยมูลค่าสูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ 1,800 ล้านบาทสำหรับประเทศที่ไม่มีอุตสาหกรรมและไม่มีทรัพยากรส่งออกเงินก้อนนี้เปลี่ยนชะตากรรมของตูวาลูทันทีรัฐบาลนำเงินไปสร้างไฟฟ้าลายทางทั่วเกาะปรับปรุงสนามบินและอุดหนุนทุนการศึกษาและที่สำคัญนำเงินไปจ่ายค่าธรรมเนียมสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ UN ได้สำเร็จในปี 2000 ปัจจุบันแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระดับโลกอย่างทวิต TV และเว็บไซต์วิดีโออีกมากมายก็ยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการใช้โดเมนนี้ส่งผลให้ทุกวันนี้รายได้จากการขายโดเมน .tv ทำเงินให้ตูวาลูปีละหลายล้านดอลลาร์คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 10% ของรายได้รัฐบาลทั้งหมดตูวาลูกลายเป็นประเทศที่หาเงินได้จากโลกออนไลน์อย่างเฉียบฉลาดแต่ในโลกความเป็นจริงเงินเหล่านี้ไม่สามารถซื้อแผ่นดินคืนให้พวกเขาได้จุดที่สูงที่สุดของประเทศตูวาลูสูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียงแค่ 4.5 เมตรเท่านั้นตูวาลูไม่ใช่ประเทศอุตสาหกรรมพวกเขาปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่โลกไม่ถึง 0.001% ด้วยซ้ำแต่พวกเขากลับเป็นเหยื่อกลุ่มแรกที่ต้องรับกรรมจากปัญหาสภาวะโลกร้อนที่ประเทศใหญ่ๆก่อขึ้นปัญหาของตูวาลูไม่ใช่แค่น้ำทะเลกัดเซาะชายหาดแต่มันคือปรากฏการณ์เนื่องจากเกาะของตูวาลูทำจากหินปูนปะการังที่มีรูพุนพอน้ำทะเลสูงขึ้นน้ำเค็มไม่ได้พัดมาจากชายหาดอย่างเดียวแต่มันผุดดันขึ้นมาจากใต้ดินทะลักขึ้นมาเจิงนองตามถนนและในบ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรตายหมดเพราะดินเค็มแหล่งน้ำใต้ดินกลายเป็นน้ำเค็มจนชาวบ้านต้องรอน้ำฝนดื่มเท่านั้นชายหาดค่อยๆหายไปทีละเมตรทีละเมตรในการประชุมสภาวะภูมิอากาศโลก COP26 เมื่อปี 2021 ไซมอน โคเฟรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของตูวาลูได้สร้างภาพจำที่โลกไม่มีวันลืมเขาส่งวิดีโอแถลงการณ์มายังที่ประชุมเขาสวมสูทสากลผูกเนคไทเรียบร้อยยืนอยู่หน้าโพเดียมแต่เมื่อกล้องถอยออกไปทุกคนต้องตกตะลึงเพราะเขากำลังยืนพูดอยู่กลางทะเลโดยมีระดับน้ำลึกถึงเข่าเขากล่าวประโยคที่บาดลึกว่าเราไม่ได้แค่นั่งรอให้โลกช่วยแต่น้ำทะเลกำลังถดถอยเข้ามาหาเราจริงๆในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่นี้เมื่อแผ่นดินบนโลกจริงกำลังจะจมลงสู่ใต้มหาสมุทรตูวาลูจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีประเทศใดในประวัติศาสตร์เคยทำมาก่อนพวกเขาเริ่มต้นโครงการ Future Now Project เพื่อสร้างประเทศเสมือนจริงบนเมตาเวิร์สเป็นชาติแรกบนโลกตูวาลูนำเทคโนโลยีสแกน 3D มาทำการสแกนเกาะทั้ง 9 เกาะอย่างละเอียดทุกต้นไม้หาดทรายบ้านเรือนรันเวย์สนามบินประวัติศาสตร์และเสียงเพลงของพวกเขาถูกบันทึกและจำลองไว้ในรูปแบบดิจิตอลจินตนาการดูว่าในอนาคตเมื่อแผ่นดินตูวาลูจมหายไปใต้ทะเลทั้งหมดจริงๆลูกหลานชาวตูวาลูที่ต้องลี้ภัยไปเติบโตที่นิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียยังสามารถสวมแว่นตา VR เพื่อก้าวเข้าไปเดินเล่นบนชายหาดของบ้านเกิดไปนั่งเล่นบนรันเวย์สนามบินในโลกเสมือนจริงและไปฟังเรื่องราวของบรรพบุรุษได้เสมอและมากกว่านั้นมันคือการปักป้ายบอกสากลโลกด้วยกฎหมายว่าถึงแผ่นดินของเราจะจมลงแต่ทรัพยากรหน้าน้ำและอธิปไตยความเป็นประเทศของตูวาลูจะยังคงดำรงอยู่ตลอดกาล